ถ้าใครที่ได้โตมากับคุณปู่คุณย่าหรือครอบครัวที่ถูกอบอุ้มเหมือนเราเป็นรักทั้งหมดของเขาอะเราจะจำความรู้สึกนั้นจนถึงวันเนี้ยเราก็ยังคงจะจำได้ดีเคยได้ยินคนที่อกหักแล้วมาตัดผมไฟเจอบ่อยมากแล้วเขาอยากเปลี่ยนลุคตัวเองอยากแบบหลุดจากอะไรเดิมๆทำให้ตัวเองสดชื่นขึ้นแล้วพอเวลาที่เขาสดชื่นขึ้นอะมันเป็น energy ที่ดีมากอะมันแบบมันเหมือนการรักตัวเองได้แบบ 100% ตรงนั้นเริ่มจากสิ่งเล็กๆเคยได้ยินเขาว่าแบบผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันแล้วหรือการแข่งขันสูงๆอ่ะมันมองข้ามมิตรภาพไปได้เลยเพราะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายรักตัวเองมากพอที่จะไม่แตะต้องกับอะไรที่ทำให้ฝ้ายเสียใจคงจะเป็นสิ่งที่ฝ้ายรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกับความรู้สึกฝ้ายแต่ฝ้ายยินดีที่จะเสียใจนะถ้าฝ้ายเจอเหตุการณ์เหล่านั้นมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วฝ้ายรู้สึกว่าโอเคฝ้ายได้รู้แล้วฝ้ายก็จะไม่อนุญาตให้บุคคลนี้ทำอะไรแบบนี้กับฝ้ายกับความรู้สึกฝ้ายได้อีกแล้วสิ่งที่ฝ้ายได้จากการประกวดคือความอ่อนโยนเพราะว่าเพื่อนผู้หญิงบางคนน่ะไม่ใช่แค่เขาละเอียดอ่อนอย่างเดียวนะบางคนเขาอ่อนโยนซะจนฝ้ายรู้สึกว่าเฮ้ยฝ้ายแข็งไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันล้วนแล้วแต่เกิดจากความรักที่ฝ้ายมีในการทำงานชิ้นนั้นๆค่ะมันไม่มีสักงานเลยที่ฝ้ายทำโดยปราศจากความรักที่จะทำไม่มีเลยเพราะว่าถ้ามันฝ้ายทำโดยที่ฝ้ายไม่ได้รักงานที่ทำฝ้ายทำไม่ได้ This is Sisterhood Hey sisters อยู่กับ Nat และ Sisterhood ทาง Mirror Podcast ค่ะวันนี้ค่ะ Sister ที่เราได้ชวนมานั่งคุยกันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มากความสามารถมากๆค่ะเธอนะคะเริ่มต้นกับเส้นทางในวงการบันเทิงโดยการเป็นนางแบบแล้วก็กลายไปเป็นนางงามจนตอนนี้เธอก็เป็นนักแสดงค่ะแล้วก็ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆแล้วนะคิดว่าเธอเองเนี่ยเป็นนักสู้ค่ะเธอนะคะสู้ในหลายๆเวทีแล้วก็ต้องผ่านการถูกปฏิเสธหลายๆครั้งในหลายๆเวทีแต่วันนี้เธอประสบความสำเร็จแล้วจากการไม่ย่อท้อของเธอจนทำให้เธอมีคนที่รักเธอมากมายเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับเธอว่าเธอมี mindset ยังไงที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เคยย่อท้อเลยเดี๋ยวไปพูดคุยกันกับฝ้ายพิรยาค่ะ Welcome to Sisterhood ค่ะฝ้าย สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาคุยกันวันนี้ยินดีมากๆเลยค่ะ ตะกี้บอกว่าฝ้ายบอกว่าไม่ค่อยได้คุยในพอดแคสต์เลยใช่ค่ะใช่เดี๋ยววันนี้สบายสบายเลย อย่างแรกแบบถ้าต้องถามอาจจะต้องถามก่อนเลยว่าคือเรารู้สึกว่าฝ้ายมีคาแรคเตอร์ที่แบบ masculine เป็นผู้หญิงเท่คนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้หญิงเท่เหมือนกันนะเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยหวานและไม่ชอบความหวานอยากรู้ว่าอย่างฝ้ายทำไมถึงมีอะไรในอดีตละกันที่หล่อหลอมให้เรามี masculinity อยู่ในตัวจริงๆฝ้ายต้องบอกก่อนว่าฝ้ายเป็นคนรักสวยรักงามมากเลยนะฝ้ายเป็นคนรักสวยรักงามมากแต่ด้วยความที่ฝ้ายถูกเลี้ยงมาแบบให้ดูแลตัวเองได้ให้แบบมีแต่พี่ป้าน้าอาที่เป็นแบบผู้ชายทั้งนั้นที่เลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะสอนเกี่ยวกับความเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเวลาล้มแล้วก็ต้องให้ลุกขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบซึมซับมั้งคะซึมซับในการที่จะแบบดูแลตัวเองในการที่จะเข้มแข็งให้ได้มากที่สุดแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคือผู้หญิงก็คือแบบบิวในความเป็น masculinity ได้ความเข้มแข็งได้ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ฝ้ายเป็นคนที่มีน้องไงคะถือว่าเป็นหลานคนโตในในวงตระกูลก็เลยแบบมีน้องก็เลยแบบต้องดูแลน้องต้องคอยดูแลน้องต้องแบบเป็นพี่มันก็เลยมีความเป็นแบบเทคแคร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วรู้สึกว่าติดตรงนั้นมาเลยไหมว่าแบบชอบเทคแคร์หรือว่าแบบชอบจัดแจงชอบแบบดูแลคนอื่นจริงๆไม่ชอบจัดแจงแต่ชอบแบบดูแลเพราะว่าเวลาที่เราแบบอย่างเพื่อนหรือน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดูแลกันแบบเหมือนเราดูแลตัวเองซะมากกว่ามันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันดูแบบเป็นผู้หญิงที่เท่แล้วมันจะต้องแบบเป็นยังไงแต่สำหรับฝ้ายไม่ได้มองแบบนั้นนะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายก็จะดูแลคนใกล้ชิดของฝ้ายแบบปกติค่ะเพราะว่าแบบใจเราอยากที่จะดูแลเขาเองใช่มันเป็นปกติที่แบบดูแลกันและกันไม่ว่าจะในเพื่อนพี่น้องหรือคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกว่าตัวเองต้องเสียสละเพราะตัวเองเป็นพี่บ้างไหมคะมีค่ะมีก็หลายเรื่องนะหลายอย่างเวลาที่ตอนเด็กๆก็
น้องๆแบบชอบขนมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าโอเคงั้นเราซื้อให้ แต่ตอนนั้นเราก็เรียนมัธยมไงแล้วก็แบบว่าก็ให้ค่ะก็ให้แต่เรารู้สึกว่าแบบบางทีเราเสียสละแบบที่เรามีแบบน้อยใจอะไรอย่างงี้บ้างไหมหรือว่าเราแบบเต็มที่เราอยากให้อยู่แล้ว ไม่ได้มีน้อยใจค่ะเพราะส่วนใหญ่คนในบ้านฝ้ายให้ความรักฝ้ายแบบค่อนข้างมากแบบถือว่าเป็นหลานที่เป็นหลานรักคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้น้อยใจหรือบางทีฝ้ายให้น้องฝ้ายก็จะถูกเติมเต็มโดยทางอื่นๆพี่ป้าน้าอาคนอื่นก็จะให้อะไรเงี้ยค่ะแสดงว่าความรักล้นหลามใช่ค่ะไม่ได้รู้สึกว่าต้องขาดอะไรหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าการให้ตรงนี้แล้วขาดตรงนั้นไม่เคยมีความรู้สึกนี้ตอนในช่วงวัยเด็กฝ้ายเป็นคนที่ค่อนข้างใกล้ชิดมากๆกับแฟมิลี่ใช่ค่ะใช่ค่ะอยากให้เล่าแบบเรื่องราวเกี่ยวกับแฟมิลี่นิดนึงว่าแบบเติบโตมากับแฟมิลี่แล้วแบบใกล้ชิดกับทุกๆคนยังไงบ้างเหมือนก็คือเล่นกันกับญาติด้วยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะฝ้ายเป็นหลานสาวคนโตทีเนี้ยฝ้ายก็จะสนิทกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็คือปู่กับย่านั่นเองค่ะก็ฝ้ายก็ถูกเลี้ยงมาแบบก็ถือว่าตามใจ ตามใจเพราะว่าเป็นหลานคนแรกค่ะก็ตามใจแล้วก็คือซัพพอร์ตทุกอย่างแบบอยากได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าย่าบอกว่าฝ้ายเป็นคนเลี้ยงง่ายคนเลี้ยงง่ายไม่ดื้อค่ะก็เลยรู้สึกว่าชีวิตในวัยเด็กของฝ้ายมันเรียบง่ายมากเลยอ่ะมันแบบเบสิกมากอ่ะแบบจากที่ฟังญาติเล่ากันมานะคะเขารู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้โลดโผนไม่ได้ก็ทั่วไปอะค่ะเป็นเด็กทั่วไปแสดงว่าได้มีโมเมนต์ในการวัยเด็กเต็มที่แหละได้เป็นเด็กจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าผ่านสกิปอะไรไปไม่เลยค่ะเพราะว่าช่วงฝ้ายยังกล้าพูดได้เลยนะว่าช่วงที่ฝ้ายมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยก็คือช่วงเวลาวัยเด็กของฝ้ายนั่นแหละเพราะฝ้ายรู้สึกว่าแค่มีลูกอมมีขนมอะฝ้ายก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแบบย่าทำกับข้าวให้กินหรือย่าชอบทำขนมไทยค่ะสิ่งที่ทำให้ฝ้ายมีความสุขมากเลยก็คือการได้กินข้าวเหนียวสังขยาที่มันมีแต่แบบทานข้าวเหนียวน้อยมากแต่ทานแต่หน้าสังขยาใช่มันฝ้ายมีความสุขง่ายตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าช่วงเวลาวัยเด็กของฝ้ายมันถ้าให้เลือกได้ฝ้ายก็คงจะเลือกที่แบบวัยเด็กนั่นแหละที่ทำให้ฝ้ายมีความสุขที่สุดเลยแสดงว่าแบบตั้งแต่เด็กๆฝ้ายก็คือได้ enjoy ชีวิตในการใช้ชีวิตในการเป็นเด็กแหละใช่ชอบทำอะไรบ้างคะตอนเป็นเด็กๆตอนเด็กๆฝ้ายชอบเล่นขายของชอบวาดรูปชอบแบบชอบศิลปะมากไปตัดต้นกล้วยตัดผ้าถุงตัดอะไรของคุณย่ามาทำนู่นทำนี่แบบชอบมากตอนเด็กๆไฟนั่งวาดแบบการ์ตูนเป็นเล่มๆเลยค่ะแบบแล้วตอนโตเรารู้สึกว่าเราได้เอาสิ่งต่างๆที่เราชอบในวัยเด็กอย่างแบบในเชิงศิลปะหรืออาร์ตเอามา apply อะไรกับหน้าที่การงานเราไหมจริงๆไฟชอบศิลปะทุกแบบเลยค่ะทุกแบบเลยเพราะไฟเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะสุนทรีเป็นแบบสุขนิยมอ่ะแบบมีความสุขง่ายกับอะไรแบบที่ยิ่งเกี่ยวกับความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยไฟจะรู้สึกว่าไฟแบบสามารถอยู่ในมิวเซียมได้เป็นวันๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมากแล้วไฟก็เลยพอโตขึ้นมาก็เลยได้ทำธุรกิจในการเปิดร้านตัดผมพอเปิดร้านตัดผมเนี่ยคนก็ชอบถามไฟว่าทำไมถึงเปิดร้านตัดผมไฟรู้สึกว่าไฟแค่เปลี่ยนผู้กันมาเป็นกรรไกรบนเส้นผมของลูกค้าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบความสวยความงามอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันก็ผสมผสานลงตัวดีนะแต่ซึ่งมันเป็น choice of career ที่น่าสนใจเหมือนกันนะว่าแบบไม่น่าจะมีดารามากมายหลายคนที่ตัดผมเป็นอ่ะมัน amazing เหมือนกันนะอยากรู้ว่าแบบทำไมก็คือคิดว่ามันเป็นหนึ่งในอาร์ตวิธีการทำศิลปะเหมือนกันใช่ไหมในการตัดผมคือหนึ่งในนั้นมันคือความชอบของฝ้ายเองด้วยที่ฝ้ายชอบดูแลตัวเองแล้วฝ้ายชอบความสวยความงามแล้วเวลาที่ฝ้ายเห็นอะไรสวยๆงามๆหรือเวลาที่เห็นลูกค้าแล้วแบบดูแบบลุคกู๊ดออกไปอ่ะฝ้ายรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันฟูลฟิลอ่ะมันแบบอย่างน้อยๆฝ้ายก็เป็นหนึ่งในแบบในสิ่งดีๆของเขาในที่จะเริ่มต้นวันให้เขามีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันฟีลกู๊ดแล้ว
บางทีลูกค้ามาแบบที่ร้านมันแบบเหมือนเพื่อนอ่ะนั่งคุยนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบรีแลกซ์ดีค่ะมันก็เหมือนเป็นอีกสังคมหนึ่งเหมือนเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่เราแบบไม่ได้อยู่แค่หน้าจอหรืออะไรเงี้ยค่ะแบบมันก็จะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่เราได้ลองได้ทำอะไรเงี้ย ตะกี้น่าสนใจที่ฝ้ายพูดบอกว่ามันทำให้เขามั่นใจขึ้นรู้สึกว่าแบบทรงผมกับความมั่นใจอ่ะมันเป็นเรื่อง relate กันยังไงจริงๆแค่ทรงผมเปลี่ยนหน้าคนก็เปลี่ยนแล้วนะไฟว่าจริงแบบบางทีลูกค้าแบบเดินเข้ามาเขาบอกว่าให้ฝ้ายดีไซน์ให้เลยฝ้ายก็จะถามเขาก่อนว่าทรงผมที่เขาชอบหรือว่าทรงผมที่เขามั่นใจเนี่ยเป็นแบบไหนแต่แล้วถ้าฝ้ายลองทำแบบนี้ให้ดีไหมแต่ฝ้ายจะไม่ได้ไปเปลี่ยนเขาโดยสิ้นเชิงแต่ว่าฝ้ายจะถามความเห็นก่อนว่าถ้าเขาโอเคยินดีที่จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยสิ่งที่ฝ้ายควรทำก็คือเสริมสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการที่เขาจะแบบเขาอยากเปลี่ยนลุคบางทีแบบเคยได้ยินคนที่อกหักแล้วมาตัดผมป่ะฝ้ายเจอบ่อยมากแล้วเขาอยากเปลี่ยนลุคตัวเองอยากแบบหลุดจากอะไรเดิมๆหรืออยากจะแบบทำให้ตัวเองสดชื่นขึ้นแล้วพอเวลาที่เขาสดชื่นขึ้นอ่ะมันเป็น energy ที่ดีมากอ่ะมันแบบมันเหมือนการรักตัวเองได้แบบ 100% ตรงนั้นเริ่มจากสิ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาไฟเห็นเขาแบบสายตาหรือว่าแววตาที่มันแบบเฮ้ยมันดีขึ้นอ่ะมันเราดีใจไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจรู้สึกว่าเรา accomplish อะไรบางอย่างได้ช่วยเขาใช่ดีจังมันรู้สึกดีแบบโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรให้การรู้สึกดีขนาดนั้นก็ได้แบบแต่มันแค่เป็นสายตาที่มันรู้สึกสดชื่นขึ้นหรือเขาแบบแฮปปี้ขึ้นอย่างน้อยๆแบบไม่มากก็น้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน made my day นะอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเหมือนเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ฝ้ายได้ take it slow ไหมเหมือนแบบว่าได้มีเวลาแบบช้าขึ้นหรือว่ามีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้นในการทำแบบอีก job นึงอีก career นึงใช่ค่ะใช่อย่างเวลาที่ไฟตัดผมอย่างแฟนๆที่เข้ามาตัดผมบางทีไฟไม่ได้พูดอะไรเลยอะไฟแค่บอกเขาว่าพูดมาไฟจะฟังแบบมีอะไรที่อยากคุยบางคนก็นั่งร้องเพลงบางคนเขาก็นั่งแชร์ว่าแบบปีทั้งปีเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างเขาเปลี่ยนงานเขาอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าขอบคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีpassion มี goal ของเขาในการที่จะแบบในการที่จะชื่นชอบหรือชื่นชมใครสักคนนึงมันมีเป้าหมายสำหรับเขาบางทีเขาอยู่ในช่วงอารมณ์ที่แบบ deep down อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาได้แบบได้มาเจอเพื่อนได้อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าเฮ้ยมันบนโลกนี้มันไม่ได้มีแค่เราอะบางทีกำลังใจมันแบบมีง่ายมากเลยสำหรับคนที่รักและหวังดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าการตัดผมมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่ามีความสุขแต่การที่ฝ้ายได้เจอลูกค้าแล้วได้นั่งพูดคุยมันคือความสุขมากๆสำหรับฝ้ายแล้วถ้าพูดถึงตะกี้ที่ฝ้ายพูดถึงเรื่องกำลังใจในการที่ฝ้ายได้เป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนที่เข้ามาในร้านใครคือกำลังใจของฝ้ายแม่ใหญ่พ่อใหญ่คือกำลังใจของฝ้ายเพราะฉะนั้นร้านที่ฝ้ายตั้งชื่ออยู่เนี่ยคือขันทองสตูดิโอก็คือนามสกุลของคุณย่านั่นเองแล้วฝ้ายก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเป็นขวัญและกำลังใจของฝ้ายมากๆฝ้ายจะเรียกพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ว่าเป็นแก้วตาคนหนึงเป็นดวงใจเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝ้ายทำอะไรฝ้ายจะนึกถึงแก้วตาดวงใจของฝ้ายเนี่ยอยู่เสมอแล้วก็จะจำคำสอนของเขาแล้วก็มันทำให้ฝ้ายดำเนินชีวิตได้อย่างแบบเรียบง่ายแต่แบบไม่หวือหวาแต่มันมีความสุขมากเลยแล้วมันทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าถ้าใครที่ได้โตมากับคุณปู่คุณย่าหรือครอบครัวที่แบบถูกอบอุ้มด้วยแบบว่าเหมือนเราเป็นรักทั้งหมดของเขาอ่ะมันจะรู้สึกว่าเราจะจำความรู้สึกนั้นจนถึงวันเนี้ยเราก็ยังคงจะจำได้ดีเพราะฉะนั้นกำลังใจของฝ้ายก็คือเขานั่นแหละแม้ว่าวันนี้เขาจะแบบไปอยู่บนสวรรค์กันแล้วอะไรเงี้ยฝ้ายยังคงดีใจที่วันเนี้ยคำสอนของเขามันยังอยู่แบบในใจฝ้ายอะทั้งใจไม่ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยมันทำให้ฝ้ายนึกถึงเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็คือแรงผลักดันที่ทำให้ฝ้ายเป็นนักสู้ตะกี้ที่เราพูดถึงตอนต้นเลยใช่ค่ะใช่เขาเป็นคนสอนฝ้ายว่าต้นทุนเราไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรอยากทำอะไรเราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมวันนี้เราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นความพยายามนั้นน่ะมันจะทำให้เราอะ
ประสบผลสำเร็จนะแต่ในความรู้สึกฝ้ายอะความสำเร็จของฝ้ายมันอาจจะไม่ได้นิยามที่คนอื่นๆนิยามกันไว้แต่ความสำเร็จของฝ้ายมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของฝ้ายเองเพราะฉะนั้นวันนี้ฝ้ายพอใจที่จะเป็นอย่างเงี้ยฝ้ายถือว่าฝ้ายประสบความสำเร็จแล้วอันนี้น่าสนใจนะเนี่ยอยากรู้ว่าแบบเหมือนฝ้ายรู้มาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะว่าต้องการจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองแบบภูมิใจแล้วไม่ต้องทำให้คนอื่นภูมิใจอ่ะคือตัวฝ้ายเองอ่ะมีความสุขแล้วก็เรียกว่าสิ่งนี้ประสบความสำเร็จต่อเมื่อตัวเองภูมิใจในตัวเองไม่ค่ะถ้าเอาจริงๆตอนเด็กฝ้ายไม่มีความฝันอะไรเลยด้วยซ้ำก็คือเป็นเด็กทั่วไปที่แบบเรียนกลับบ้านมาอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นพอเราได้มีภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบต้องพยายามมากกว่าคนอื่นแต่พอวันนึงที่เราพยายามมากๆแล้วหรือเราทำในสิ่งที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วหรือไล่ตามฝันของตัวเองหรือวันนี้เราเริ่มมีความฝันแล้วอะไรเงี้ยความสำเร็จของฝ้ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนิยามของใครมันขึ้นอยู่กับตัวฝ้ายเองแล้วฝ้ายพอใจความสำเร็จของฝ้ายที่จะวางไว้ตรงไหนนั่นคือฝ้ายจะเป็นคนกำหนดเองเพราะว่ามันเป็น mindset ที่ดีมากๆแล้วอีกอันนึงที่แบบมันต้องคุยแน่ๆเลยก็คือเรื่องของความเป็นนักสู้ที่กี้พูดแหละคืออะไรที่ทำให้ฝ้ายมี mindset แบบนี้เพราะว่าฝ้ายเองเนี่ยถ้าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วกับเส้นทางในวงการบันเทิงของฝ้ายที่เริ่มต้นมาตั้งแต่การเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนางงามที่ไปหลายเวทีมากๆอะไรที่ทำให้เราไม่เคยรู้สึกว่าเรา give up หรือว่าแบบท้อแท้เลยทุกครั้งที่เราต้องเจอปฏิเสธว่าแบบเวทีนี้ก็ไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฝ้ายมี mindset ยังไงที่ไปต่อจริงๆแล้วมันเริ่มจากการที่ฝ้ายทำงานตั้งแต่เด็กแล้วแบบรู้สึกว่าเรามีเงินเก็บก้อนแรกแล้วเราไม่อยากรบกวนที่บ้านแล้วอะแล้วเราก็ทำงานมาตลอดแล้วเราก็เริ่มจะส่งตัวเองเรียนแบบเริ่มให้เงินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขจังเลยแล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆสิ่งที่เวลาฝ้ายประกวดนางงามเดินสายอะถ้าฝ้ายไม่ได้ตำแหน่งที่1ไม่เป็นไรเลยฝ้ายไม่ได้เสียใจเลยแต่ฝ้ายแบบต้องติด1ใน3ติด1ใน5เพื่อที่จะได้เงินกลับบ้านหรือได้เงินแบบค่าขนมติดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายรู้สึกฝ้ายมีความสุขแล้วอย่างที่ฝ้ายเคยบอกว่าฝ้ายอะมีความสุขง่ายตั้งแต่เด็กๆอะฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้ฝ้ายก็มีความสุขแล้วฝ้ายแบบถ้าฝ้ายได้ที่1หรือได้อะไรเงี้ยมันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ฝ้ายก็พยายามต่อไปแต่ถ้ายังไม่ได้อีกก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนฝ้ายอ่ะ enjoy กับ journey หรือว่าแบบมีความสุขกับการเดินทางระหว่างนั้นคือมันไม่ใช่แค่จุดหมายที่แบบสุดท้ายอย่างเดียวใช่ค่ะใช่มันก็เลยทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้กดดันอย่างที่ฝ้ายบอกถึงเรื่องแบบที่ฝ้ายบอกว่าความสำเร็จของฝ้ายมันจะขึ้นอยู่กับฝ้ายเองคือฝ้ายไม่อยากเอาคำของคนอื่นๆมากดดันตัวเองเพราะเมื่อไหร่ที่กดดันตัวเองฝ้ายจะทำได้ไม่เต็มที่แล้วถ้าฝ้ายไม่ชอบไม่รักฝ้ายก็จะทำไม่ได้อีกฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าฝ้ายเลือกทำในสิ่งที่รักเลือกทำในสิ่งที่ชอบมันก็เลยทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายเอนจอยกับทุกอย่างมีความสุขง่ายกับทุกอย่างในสิ่งที่ทำแต่ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆพยายามไม่รู้ฝ้ายก็จะบอกว่าฝ้ายไม่รู้แล้วฝ้ายก็จะพยายามที่จะแบบถามคนที่เขาเป็นมืออาชีพหรือว่าฝ้ายเลยชอบอยู่ใกล้คนเก่งอ่ะแบบพี่ๆที่เป็นมืออาชีพฝ้ายจะขอบคุณทุกครั้งว่าฝ้ายอ่ะโชคดีที่มีคนรอบข้างดีหรือมีคนรอบข้างที่เก่งแล้วคอยสอนฝ้ายได้เพราะฉะนั้นฝ้ายจะเรียนรู้กับมันอ่ะอยู่เสมอเลยวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยผิดพลาดก็ผิดพลาดได้เป็นเรื่องปกติฝ้ายไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มายตรงนั้นเลยแค่ผิดพลาดแล้วก็แค่เริ่มใหม่หรือแค่แบบไม่ทำผิดซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเคยเสียเซลล์ไหมกับการที่ถูกปฏิเสธหรือว่าแบบไม่ได้ที่1ที่2หรือที่5อะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบหมดความมั่นใจไหมหมดความมั่นใจไหมไม่เคยค่ะแต่แค่รู้สึกว่าพี่เลี้ยงคนที่เขาเคยพาฝ้ายไปประกวดเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่เป็นไรวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะไม่เป็นไรวันนี้เราอาจจะแบบผิดพลาดตรงนี้นะแต่เดี๋ยวครั้งหน้านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผิดพลาดอีกมันก็มีไหมท้อไหมมันก็มีนะแบบเหนื่อยแล้วอะอะไรเงี้ยทำไมมันแบบบางทีแบบมันยังไม่ได้สักทีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบคำพูดปลอบใจหรือคำพูดปลอบโยนมันมาแทนที่ความรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่น่าสนใจก็คือนั่นแหละคือเข้าใจว่าก็ต้องมีความเสียใจบ้างเป็นปกติของมนุษย์ซึ่งทุกๆคนที่ฟังอยู่อาจจะเป็นเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่นัทอยากให้แบบช่วยแบบว่าแชร์ได้ไหมที่สำหรับบางคนที่มีความรู้สึกแบบนั้นบางทีเนี่ยเขาจะต้องมี mindset หรือว่าปรับเปลี่ยนยังไงที่รู้สึกว่าต้องไปต่อ
เอาจริงๆ mindset ของคนเราปรับกันยากมากเลยนะแล้วก็เปลี่ยนกันยากมากๆด้วยแต่สิ่งที่ทำได้คือถ้าวันนี้ฝ้ายพูดกับคนที่เขารู้สึกผิดหวังหรือพลาดหวังอยู่ฝ้ายจะไม่บอกให้เขาแบบต้องทำให้ได้นะแต่ฝ้ายจะบอกเขาว่าเสียใจไปเลยให้สุดรับรู้ถึงความเสียใจรับรู้ถึงความผิดหวังนั้นให้ดีที่สุดแล้ววันเนี้ยพอเรารู้ความผิดหวังความพลาดหวังหรือความเสียใจแล้วอ่ะเราอนุญาตให้ตัวเองเสียใจรับรู้ทุกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนเนี้ยวันข้างหน้าเราจะมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันความเสียใจของตัวเองโดยการโปรเทคความรู้สึกตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่สามารถโปรเทคความรู้สึกของตัวเราเองได้ก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝ้ายพูดได้หรือสิ่งที่ฝ้ายจะทำได้ก็คืออยู่เคียงข้างแล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ไม่รีบพุชที่จะให้แบบต้องทำให้ได้นะต้องเป็นให้ได้นะไม่ใช่แต่สิ่งที่ฝ้ายจะทำได้ก็คือเป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้รู้ว่าเฮ้ยมีคนที่คอยแบบหวังดีอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าสิ่งที่ฝ้ายกำลังทำก็คือเหมือนแบบให้ทุกคน embrace ในความรู้สึกที่มัน true to themselves เหมือนเป็นความรู้สึกที่รู้สึกจริงๆไปก่อนแล้วก็พยายามครั้งหน้าให้มันดีขึ้นอย่างฝ้ายอะเวลาฝ้ายเสียใจฝ้ายจะแบบว่าฝ้ายก็จะบอกว่าฝ้ายเสียใจดีใจฝ้ายก็จะบอกว่าฝ้ายดีใจผิดหวังฝ้ายก็จะบอกว่าเฮ้ยเสียดายเสียใจจังเลยอะไรเงี้ยจะไม่พูดว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นเพราะฝ้ายเป็นเพราะฝ้ายแบบฝ้ายจะไม่โกหกความรู้สึกตัวเองเลยเสียใจก็จะบอกว่าเสียใจแต่แค่รู้สึกว่าวันเนี้ยเสียใจแล้วฝ้ายรู้แล้วตัวเองว่าเสียใจอะฝ้ายจะมีวิธีโปรเทคความรู้สึกตัวเองโดยการที่แบบโอเคความรู้สึกนี้มันเจ็บปวดนะความรู้สึกนี้มันมีความสุขนะความรู้สึกนี้มันเป็นแบบนี้นะฝ้ายจะเรียนรู้ความรู้สึกนั้นแล้วฝ้ายก็จะเริ่มใหม่แต่ฝ้ายเป็นคนโชคดีที่ฝ้ายรู้ความรู้สึกตัวเองเร็วความโชคดีของฝ้ายคือฝ้ายรู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรเป็นคนมีสติอยู่ตลอดเวลานะบางทีก็ไม่มีสตินะฝ้ายอ่ะบางทีแบบเสียใจก็จะแบบโอ้ยเสียใจจนแบบวันนี้ไม่อยากทำอะไรก็จะไม่ทำอะไรเงี้ยจะไม่รีบว่าต้องเข้มแข็งนะต้องแบบแต่พอเวลาที่เรามีภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอะวันนั้นน่ะความเสียใจมันจะแปลเปลี่ยนมาเป็นความเข้มแข็งโดยอัตโนมัติเลยแบบมันจะเสียใจนะแต่มันจะเสียใจไม่นานมันรู้ว่าคนรอเราอยู่เหรอใช่มันมีคนที่เราจะต้องรับผิดชอบมีหน้าที่ที่เราต้องทำเดี๋ยวความรู้สึกเราเดี๋ยวช่วงที่เรากลับบ้านเราค่อยไปโฮความรู้สึกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะมีช่วงเวลาให้ตัวเองได้รู้สึกนะคะโอเคน่าสนใจนะอยากรู้ว่าแบบอะไรอีกที่ได้เรียนรู้ผ่านการประกวดด้วยกันนอกจากความเข้มแข็งความแบบซื่อสัตย์กับอารมณ์ของตัวเองการไปต่อแล้วก็ไม่ย่อท้อสิ่งที่ฝ้ายได้จากการประกวดเลยฝ้ายได้โอกาสที่หลายๆคนอยากได้ฝ้ายได้คำแนะนำฝ้ายได้คอนเนคชั่นฝ้ายได้ทุกอย่างที่อยากได้เลยแล้วก็ฝ้ายยังเคยพูดเลยนะว่าการประกวดอะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตฝ้ายแต่การประกวดเป็นพาร์ทหนึ่งที่ทำให้ฝ้ายอะก้าวสู่โอกาสต่างๆวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นความทรงจำแล้ววันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรามองกลับไปแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจของเราจังเลยวันนั้นมันเป็นรูปธรรมวันนี้มันเป็นนามธรรมแล้วอะไรเงี้ยมันจะแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่สิ่งที่ฝ้ายได้โอกาสได้หลายๆอย่างได้รู้ว่าการแข่งขันมันเป็นยังไงฝ้ายเป็นคนไม่ชอบการแข่งขันแต่วันหนึ่งฝ้ายต้องมาอยู่ในการแข่งขันฝ้ายต้องเข้มแข็งมากฝ้ายแบบถึงขนาดท้อว่าแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงที่อยู่ด้วยกัน77คนอะมันวุ่นวายขนาดนี้ มันแบบแค่อยู่กับอีกคนนึงก็เยอะแล้วนะใช่แล้วฝ้ายแบบมาจากครอบครัวที่แบบว่าพี่ป้าน้าอาเลี้ยงแบบเรียบง่ายอะแล้ววันนึงฝ้ายต้องมาแบบอินดีเทลหรือความรู้สึกที่แบบว่าความละเอียดอ่อนอะไม่ใช่ว่าการอยู่กับผู้หญิงมันไม่ดีนะแต่ผู้หญิงอยู่ด้วยกันเยอะๆมันมีเรื่องละเอียดอ่อนที่แบบพอมันละเอียดแล้วใช่ไหมมันละเอียดขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยฝ้ายเลยแบบโหฝ้ายแทบจะถอนตัวตอนนั้นน่ะฝ้ายแบบอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยแบบมันแบบโอเคฝ้ายเลยกลายเป็นคนที่ไม่เข้าพวก
เพราะฝ้ายไม่ค่อยยุ่งกับใครฝ้ายเลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเรื่องเล่าของเรามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยกับกลุ่มเพื่อนอะหรือเราไม่เห็นด้วยเราจะแปลกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วถ้าเราแบบไม่ชอบอันนี้แล้วเพื่อนชอบทั้งหมดชอบแล้วเราไม่ชอบอยู่คนเดียวหรือ 2-3 คนที่ไม่ชอบอะเราจะทำให้เพื่อนเสียใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจดีอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีเพื่อนนะคะมีเพื่อนๆที่นิสัยคล้ายๆกันก็คือไม่ค่อยแบบอะไรกับใครอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็ผ่านมันมาได้นะแต่นะว่า point นี้น่าสนใจนะว่าแบบเพราะการที่เราอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆมันเลยทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าแบบออกมาฝ้ายรับมือกับมันยังไงหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้สนใจแล้วทุกวันเลยค่ะว่าให้มันจบการประกวดเร็วๆสักทีเหอะมันแบบเคยได้ยินเขาว่าแบบผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันแล้วหรือการแข่งขันสูงๆอ่ะมันแบบมันมองข้ามมิตรภาพไปได้เลยแล้วฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายไม่คุ้นชินกับตรงนั้นเพราะฝ้ายมาจากการเป็นนางแบบใช่ไหมฝ้ายก็จะแบบว่าแคสงานเสร็จถ่ายงานเสร็จก็จบไปไม่ต้องมาไม่มีใครมาอะไรยิ่งฝรั่งยิ่งไม่ต้องมาแบบก็แยกย้ายแบบไม่มีมานั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายก็คุ้นชินกับตรงนั้นแล้วพอวันนี้เราจะต้องมานั่งแบบถ้าเราไม่ถามเพื่อนว่าเฮ้ยวันนี้โอเคไหมเพื่อนจะมองว่าเราแบบไม่สนใจน้อยใจว่าแบบทำไมเราแบบเธอไม่สนใจแบบบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าเห็นไม่พูดเราก็ไม่กล้าเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นดีเทลละเอียดอ่อนแต่มันทำให้เราเรียนรู้นะว่าบางทีความอ่อนโยนมันก็สิ่งที่ฝ้ายได้จากการประกวดคือความอ่อนโยนเพราะว่าเพื่อนผู้หญิงบางคนน่ะไม่ใช่แค่เขาละเอียดอ่อนอย่างเดียวนะบางทีบางคนเขาอ่อนโยนซะจนฝ้ายรู้สึกว่าเฮ้ยฝ้ายแข็งไปนี่มันทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าโอเคการที่แบบฝ้ายได้อยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วฝ้ายทำให้รู้สึกว่ามันอ่อนโยนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจเพราะมันให้ทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยนเราในเวลาเดียวกันใช่ก็คือเหมือนเรียนรู้ที่จะแบบใช้ทั้งสองฝั่งทั้งสองด้านของตัวเราเองแล้วแบบอันไหนที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ฝ้ายถึงเปลี่ยน career หรือว่าเปลี่ยนตั้งแต่การเป็นนางแบบมานางงามจนเป็นมานักแสดงอันไหนที่เปลี่ยนเหรอคะแบบจุดเปลี่ยนหรือว่าจุดที่ทำให้ฝ้ายตัดสินใจในการเปลี่ยนเส้นทางในแต่ละครั้งอะจากนางแบบมาเป็นนางงามจากนางงามมาเล่นละครแล้วก็มาเล่นแบบเป็นนักแสดงซีรีส์แล้วก็มาเป็นผู้จัดทุกจุดเปลี่ยนฝ้ายเชื่อไหมว่าฝ้ายไม่ทันตั้งตัวแค่รู้สึกว่ายินดีกับทุกโอกาสที่ได้เข้ามาแต่ไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าโอกาสนั้นมันจะเปลี่ยนเรายังไงบางทีก็ตั้งรับไม่ทันบางทีก็รู้สึกว่าไม่ทันได้หลายๆเหตุการณ์ไม่ทันได้เตรียมใจแต่ก็ยินดีแล้วก็ยอมรับกับทุกสถานการณ์แต่ถ้าถามฝ้ายว่าฝ้ายรับมือยังไงฝ้ายไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไงฝ้ายแค่รู้สึกว่าฝ้ายยินดีกับทุกเหตุการณ์ที่มันเข้ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แสดงว่ามันไม่ได้เป็นความตั้งใจจริงๆหรอกว่าแบบไม่ไหวแล้วในวงการนี้เราอยากจะไปเปลี่ยนอีกวงการนึงแต่มันแค่คือ opportunity หรือว่าโอกาสที่เข้ามาแล้วเราก็ grab มันแล้วก็แบบคว้ามันใช่ค่ะใช่แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างที่ฝ้ายทำอ่ะมันมาจากสิ่งที่ฝ้ายรักในการแสดงฝ้ายรักในการตัดผมฝ้ายรักในงานศิลปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันล้วนแล้วแต่เกิดจากความรักที่ฝ้ายมีในการทำงานชิ้นนั้นๆค่ะมันไม่มีสักงานเลยที่ฝ้ายทำโดยปราศจากความรักที่จะทำไม่มีเลยเพราะว่าถ้ามันฝ้ายทำโดยที่ฝ้ายไม่ได้รักงานที่ทำฝ้ายทำไม่ได้ฝ้ายจะไม่มีใจในการทำงานแล้วแบบจากประสบการณ์ต่างๆที่ทำมาในหลายๆแขนงในหลายๆแบบที่ทำมาแบบอยากให้เล่าว่าเรียนรู้อะไรผ่านในแต่ละเส้นทางแล้วก็แบบรู้สึกว่าชอบอะไรในแต่ละอย่างตั้งแต่เป็นนางงามเดินสายฝ้ายก็ชอบความแบบตื่นเต้นฝ้ายชอบการแบบไปจังหวัดนี้แล้วแบบมันมีอะไรแปลกใหม่ในการแสดงละครก็
บทบาทแต่ละบทบาทก็ท้าทายดี ได้เจอพี่ๆมืออาชีพ ได้เจอแบบนักแสดงรุ่นใหญ่ๆได้เรียนรู้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าในฐานะผู้จัดได้เรียนรู้ปัญหาซะส่วนใหญ่ ซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ในการเป็นแฮร์สไตลิสต์ก็ได้เจอคนได้เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งเลยอะที่ไม่เหมือนนักแสดงเลยคนละฟิลเลยค่ะมันแตกต่างกันนะแต่ว่าทุกอย่างมันมีความสุขมันมีความสุขใช่มีความสุขที่เหมือนกันน่าสนใจแต่ว่าอย่างนี้ต้องกลับไปพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเป็นผู้จัดแหละเพราะว่าเมื่อกี้ที่สนใจว่ามันสอนอีกแบบหนึ่งเนอะเพราะมันมีปัญหาเข้ามามากมายที่เราต้องแก้อันนี้เรียนรู้อะไรจากการเป็นผู้จัดเพราะมันไม่ใช่แล้วที่เป็นแค่เราคนเดียวที่เราใช้ talent หรือความสามารถของเราในการทำอะไรบางอย่างแต่อันนี้มันต้องเป็นการควบคุมคนมากมายหรือว่าต้องดีลกับจัดการกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราได้เรียนรู้อะไรจากการเป็นผู้จัดจริงๆฝ้ายไม่ได้เตรียมใจมาอย่างที่ฝ้ายบอกฝ้ายไม่ได้เตรียมใจมาเป็นผู้จัดเลยฝ้ายไม่ได้เปิดค่ายมาเพื่อไม่ได้เปิด Fabio Entertainment มาเพื่อจะทำซีรีส์เลยไม่เลยเปิดมาเพื่อรับงานแต่ด้วยสิ่งที่เรารักในการแสดงแล้วแฟนๆก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในผลงานการแสดงของเรามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราจะลองสุดท้ายแล้วพอได้มาทำซีรีส์เองได้มาเป็นผู้จัดเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ day one เลยอ่ะมันยากมากสำหรับฝ้ายแต่ฝ้ายโชคดีที่มีคนรอบข้างดีมีพี่ๆทีมงานที่เขาแบบรู้เรื่องราวตรงนี้อยู่แล้วอ่ะบวกกับประสบการณ์การแสดงของเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานไปด้วยกันได้แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราได้แก้ปัญหาในทุกๆวันแต่ที่สำคัญเลยคือฝ้ายโชคดีที่มีแฟนๆที่รักและหวังดีกับฝ้ายในการที่จะบอกฝ้ายว่าเฮ้ยอันนี้มันยังไม่ดีพอนะเราต้องแก้ไขในจุดๆนี้นะมันทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าซีรีส์ที่ฝ้ายทำเหมือนมันโตไปพร้อมๆกับแฟนๆมันถูกการแก้ไขไปพร้อมๆกันเหมือนแฟนๆมาร่วมกันผลิตซีรีส์ไปกับฝ้ายอ่ะมันเลยแบบมันทำให้ทุกอย่างมันเลยดูสมูทแล้วทำให้เป็นผลงานชิ้นนั้นออกมาได้ทุกวันนี้ฝ้ายก็ยังเรียนรู้ในข้อผิดพลาดอยู่ทุกวันแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยที่มีมันดีแล้วแต่ถ้ามันดีแล้วก็พยายามทำให้มันดีคงที่ไว้ไม่ต้องดีไปมากกว่านี้ก็ได้แต่ให้มันคงที่ความดีตรงเนี้ยเอาไว้แต่ถ้าวันนึงมันพัฒนาขึ้นแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมได้ก็ยินดีที่จะพัฒนาแล้วผลงานที่แบบแฟนๆทุกคนช่วยกันเหมือนแบบ improve หรือพัฒนามาตั้งแต่ต้นนี่มากี่อันละคะก็มีซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ฝ้ายกำลังจะทำซีรีส์เรื่องที่2แต่ว่าตอนนี้เรื่องแรกด้วยความที่timing timeline มันกระชั้นชิดมากๆแล้วมันแบบฉุกละหุกมากๆมันเลยแบบรีบเร่งกับเวลาแต่ครั้งนี้ฝ้ายมีเวลากับมันฝ้ายเลยรู้สึกว่าจริงๆสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับคนทำงานคือเวลาจริงๆนะคะมันแบบเราได้แก้ไขเราได้มีแบบเวลากับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบอะไรที่ทำให้เราประทับใจมากๆกับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศด้วยอะจริงๆเวลาที่เราไปฝั่งแบบยุโรปฝั่งอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปบ่อยแฟนๆที่นู่นก็เขาจะหาทุกวิถีทางเลยอะเพื่อที่จะมาเจอเราเพื่อที่จะมายืนแบบตะโกนเรียกชื่อเราหรือแบบแบนเนอร์ที่เป็นรูปเราหรืออะไรเงี้ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคือศิลปินที่เขารักศิลปินที่เขาชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นหน้างานหรือทางออนไลน์ฝ้ายจะขอบคุณแฟนๆอยู่เสมอเลยค่ะว่าขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบแล้วก็ที่รักกันมากขนาดนี้แล้วทำให้ฝ้ายเห็นว่าแบบความรักของเขามันแบบมีค่ามากๆเพราะฉะนั้นนะศิลปินจะทรยศกับความรักที่แฟนคลับมีให้อะไม่ได้แล้วฝ้ายกล้าพูดตรงนี้เลยว่าฝ้ายไม่มีสักวันเลยที่ฝ้ายไม่รักแฟนๆของฝ้ายแบบมันเป็นอะไรที่เขาเป็นเหมือนกำลังใจของฝ้ายในการทำงานเพราะวันนี้ฝ้ายรู้ว่าถ้าฝ้ายผลิต
ชิ้นงานนี้ออกมามันจะมีคนที่รักแล้วคอยชื่นชอบชื่นชมเราอ่ะคอยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าวันหนึ่งที่ไม่มีพวกเขาอ่ะผลงานที่เราผลิตมาแล้วมันเหมือนไม่มีใครดูอ่ะมันจะไร้ความหมายมากเลยเพราะฉะนั้นฝ้ายจะขอบคุณแฟนๆอยู่เสมอว่าขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณที่รักกันมากขนาดนี้เหมือนแบบที่ฝ้ายเคยบอกแฟนๆว่า I promise not to go if you promise to stay เขาก็ยังแบบ keep promise นั้นอยู่อ่ะฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าน่ารักสัญญานี้มันฝ้ายมีให้เขาแล้วเขาก็มีให้ฝ้ายจริงๆก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบทำงานต่อไปใช่ค่ะใช่ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆในแต่ละวันที่เวลาที่เราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเรามีแพชชั่นในการทำงานแฟนคลับคือส่วนหนึ่งในกำลังใจนั้นที่สำคัญที่สุดสำหรับฝ้ายค่ะนอกจากจะมีคุณปู่คุณย่าในการเป็นแรงผลักดันแล้วมีแฟนคลับในแรงผลักดันแล้วแบบอะไรเป็นอีก drive แล้วกันในการ push ให้ฝ้ายไม่เคยหยุดในการทำงานหรือว่ามี drive ในการทำงานทุกๆวันสิ่งที่ทำให้ไม่หยุดในการทำงานคืออย่างที่ฝ้ายบอกว่าฝ้ายรักในการทำงานฝ้ายเลยชอบที่จะทำงานแล้วฝ้ายอยู่นิ่งไม่ได้แต่ก็จะมีโกในแต่ละปีว่าปีนี้ปลายปีจะหยุด10 วัน15 วันนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นวัน take off ของตัวเองว่าแบบเป็น day off เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น challenge ของฝ้ายมั้งแล้วฝ้ายก็รู้สึกชอบในการทำงานรู้สึกไม่รู้สิรู้สึกไม่อยากอยู่เฉยๆแบบแต่ก็ life balance ชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเหมือนกันดีนะคะมันก็เลยคือแบ่งเวลายังไงน่าสนใจตรงนี้ที่แบบฝ้ายพูดตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันว่าถึงแม้ว่าให้เวลาคนอื่นหรือว่าบางทีจะต้องให้เวลาคนอื่นหรือว่าทำงานก่อนแล้วเก็บความรู้สึกมาแบบดีลกับความรู้สึกตัวเองทีหลังอะไรเงี้ยแต่ก็แบ่งเวลาให้ตัวเองด้วยก็มองว่าแบบฝ้ายยังให้ความสำคัญกับมี time หรือว่าspace ของตัวเองหรือว่าแบบบางทีถ้าจะบอกตะกี้บอกว่าเวลา1 ปีก็จะมี look forward ว่าจะไปเที่ยวมีเวลาให้กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่ healthy นะที่เราทำให้มันไม่ burn out อะมันก็จะมีเหมือนกันนะคะที่เวลาเราทำงานแบบทุกวันเลยแล้วเรามีเวลาตัวเองให้กับตัวเองแค่ตอนที่เรากลับบ้านแต่ก็ถามตัวเองว่ายังมีความสุขอยู่ไหมถ้ามีความสุขอยู่ในวันนี้ก็จบไม่มีอะไรแล้วฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าฝ้ายได้กินอาหารอร่อยได้กินอาหารที่ชอบอะไรเงี้ยได้ทำอาหารฝ้ายเป็นคนชอบทำอาหารแล้วฝ้ายชอบอยู่บ้านฝ้ายก็เลยแค่นี้ฝ้ายมีความสุขแหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นกับงานใหม่แหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบการที่เราต้องออกไปเจอคนในการทำงานมันบ่อยแล้วถ้ามีเวลาว่างก็คือชอบอยู่บ้านเลยใช่ค่ะใช่แล้วกิจกรรมที่ทำที่อยู่บ้านทำอะไรบ้างคะจริงๆแล้วฝ้ายชอบทำอาหารฝ้ายชอบทำอาหารอะไรคะอาหารไทยอาหารไทยค่ะอาหารไทยชอบทำอาหารบางทีก็ชอบฟังเพลงเล่นกีตาร์หรือบางทีเป็นศิลปินมากๆเล่นกีตาร์ก็ได้ด้วยอะไรแบบแล้วช่วงนี้ปลายปีก็จะมีงานเบิร์ธเดย์ฝ้ายก็จะเริ่มทำแบบอะไรที่เป็นแฮนด์เมดนะคะอันนี้พวก arts and craft อะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวแฟนๆรู้เดี๋ยวแฟนๆเขาจะรู้เองว่าที่ฝ้ายทำอยู่ในช่วงเวลานี้ฝ้ายจะเริ่มทำแบบของฝ้ายมาแบบมุกมิบของฝ้ายมาเรื่อยๆของฝ้ายมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเวลาได้ทำอะไรแบบนั้นรู้สึกว่ามันผ่อนคลายใช่ค่ะใช่เข้าใจผ่อนคลายเขียนการ์ดแฟนๆให้หนังสือฝ้ายมาอะไรเงี้ยฝ้ายก็จะแบบอ่านแล้วก็อินไปกับช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยชีวิตฝ้ายมันง่ายมากเลยเนาะมันแบบมันเรียบอ่ะมันแบบมันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาที่แบบว่ามันเรียบง่ายแต่ว่ามันก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกันแต่ว่าพูดถึงตะกี้ถ้าพูดถึงในนิยามของความรักแล้วแบบอยากพูดเพราะว่าตะกี้ฝ้ายพูดถึงความรักที่มีให้กับแฟนคลับแล้วก็ความรักที่มีให้กับตัวเองแล้วอันนี้อยากพูดถึงเรื่องนิยามของความรักเกี่ยวกับคู่รักนิดนึงว่าฝ้ายรู้สึกว่าที่ผ่านมาในอดีตกับที่ปัจจุบันที่เราได้เรียนรู้มาตลอดอะเรานิยามสิ่งนี้ว่ายังไงในความรักที่สวยงามถ้าในความรักที่สวยงามอะถ้าเมื่อก่อนตอนเด็กๆเราจะคาดหวังเราจะต้องเป็นแบบนั้นดิต้องเป็นแบบนี้ดิถ้าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ตรงใจไม่เอาอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นอะความเข้าใจมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลย
แค่ความเข้าใจเอง อืม เข้าใจที่เราเป็นเรา เข้าใจในงานที่เราทำเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น เข้าใจซึ่งกันและกัน อืม พอมันมีความเข้าใจทุกอย่างมันจะดูง่าย อือฮึ มันจะดูแบบไม่รีบร้อน อืม มันจะดูแบบไม่เกิดคำถามว่าทำไม อืม ถ้าเรามีความเข้าใจ แล้วอย่างฝ้ายเป็นคริสเตียนใช่ไหมฝ้ายก็จะ มันจะมีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าทุกครั้งที่อ่านหรือทุกครั้งที่มีความรู้สึกที่ไม่โอเคหรือเรากำลังแบบไม่พึงพอใจกับอะไรในความรักอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบคำดาวลงมาได้นั่นก็คือข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าความรักนั้นอดทนนานแล้วก็ทำคุณให้ ความรักไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยองไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ฉุนเฉียวไม่เห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความเชื่อและความหวังใจอยู่ในนั้นเสมออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายก็ใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อยๆบางมันก็จะมีบ้างแหละบางทีที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังของใครอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็ความรักก็คือความรักมีเสียใจมีหัวเราะมีร้องไห้มีอยู่แล้วทุกคนฝ้ายว่าก็น่าจะเคยเจอฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าฝ้ายมองมันเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ฝ้ายที่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าฝ้ายเป็นคนที่เข้าใจตัวเองแล้วก็กล้าที่จะให้ตัวเองรับรู้ทุกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ไม่กลัวที่จะแบบต้องเจอความผิดหวังบ้าง ไม่กลัวค่ะไม่กลัวไม่เคยกลัวเลยผิดหวังซ้ายให้เข็ด สะใจดี สะใจสาแก่ใจนี่แหละ แล้วถ้าพูดถึงแบบเรื่องที่อาจจะแบบเป็น red flag แล้วกันจากอดีตที่เคยได้เรียนรู้ผ่านมาจากความรักในตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะมันมีไหมที่บางอย่างเรารู้สึกว่าพอเป็นเรื่องนี้เข้ามาเราจะปิดกั้นหรือเราจะแบบเซฟตัวเราเองแล้วมีค่ะฝ้ายไม่ชอบที่สุดเลยคือความรู้สึกที่โดนหักหลังฝ้ายไม่ชอบเลยแล้วฝ้ายจะไม่เข้าไปแตะต้องมันเลยถ้าฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายถูกหักหลังฝ้ายจะ bias ทันทีว่าฝ้ายจะไม่ให้บุคคลคนนี้เข้ามามีสิทธิ์ส่วนในชีวิตของฝ้ายเลยหรือแม้กระทั่งที่จะทำให้ตัวเองไปรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้เพราะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายรักตัวเองมากพอที่จะไม่แตะต้องกับอะไรที่ทำให้ฝ้ายเสียใจคงจะเป็นสิ่งที่ฝ้ายรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกับความรู้สึกฝ้ายอ่ะดีนะว่ามัน empower มากเพราะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายรักตัวเองมากพอแล้วก็แต่ฝ้ายยินดีที่จะเสียใจนะเพราะว่าถ้าฝ้ายเจอเหตุการณ์เหล่านั้นมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วฝ้ายรู้สึกว่าโอเคฝ้ายได้รู้แล้วฝ้ายก็จะไม่อนุญาตให้บุคคลเนี้ยทำอะไรแบบเนี้ยกับฝ้ายกับความรู้สึกฝ้ายได้อีกแล้วฝ้ายจะไม่อะไรที่ผ่านมาแล้วฝ้ายจะไม่ย้อนกลับไปไม่แตะต้องไม่ยุ่งค่ะแปลว่าเราเป็นคนที่เจ็บแล้วจำเรา learn from it อะเราไม่ปล่อยให้เขามาทำกับเราแบบเดิมอีกใช่ค่ะใช่แล้วก็มันคงเป็นอดีตที่ก็คืออดีตไปแล้วแล้วอะไรที่ผ่านมาแล้วฝ้ายจะไม่ย้อนกลับไปแล้วว่ามัน empower นะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นแต่ยังไม่เข้มแข็งพอที่จะบอกว่าแบบไม่ฉันจะไม่ไปฉันจะไม่กลับไปอีกหรือว่าฉันไม่เรียนรู้จากมันอะไรเงี้ยมันเลยเป็นมุมมองที่ empower คนอื่นๆได้ว่าแบบแต่มันก็คือขึ้นอยู่กับเส้นทางของแต่ละคนแหละว่าเขาจะก้าวออกมาใน situation ที่เขาไม่ชอบได้รวดเร็วขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่อย่างแบบพื้นฐานของฝ้ายดูแลตัวเองค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝ้ายเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยฝ้ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยใจฝ้ายดูแลตัวเองมาอย่างดีเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีเรื่องเสียใจหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันแบบ broken heart แบบมากๆเลยอ่ะฝ้ายก็จะรู้สึกว่าโอเคก็พอรับรู้ความรู้สึกนั้นแล้วอ่ะฝ้ายก็รู้สึกว่าฝ้ายรักตัวเองมากพอที่จะแบบไม่ทำให้ตัวเองเสียใจแล้วก็รู้ว่าความสุขของฝ้ายคืออะไรแล้วก็แค่แบบ
แค่ช่วงเวลานั้นที่อนุญาตให้ตัวเองมีความรู้สึกนั้นแล้วก็ก้าวต่อไปแค่นั้นเองแล้วฝ้ายรู้สึกว่าถ้าใครที่รักตัวเองมากพอเขาจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบเรารู้แล้วว่ามันไม่โอเคกับใจหรือไม่โอเคกับความรู้สึกเราอะไรเงี้ยใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆก้าวผ่านมันมาก็ได้แล้วฝ้ายได้เรียนรู้หรือว่าได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนรักที่ดีขึ้นจากเหตุการณ์ในอดีตที่เราได้เรียนรู้ผ่านแบบ relationship ที่ผ่านมาไหมคะมันดีขึ้นในทุกๆวันนะไม่ต้องรอให้เป็นแบบ relationship ที่มันแบบว่าผ่านมาแล้วจริงๆแล้วคนเรามันสามารถดีขึ้นได้ในทุกๆวันเพราะว่าเราเรียนรู้ข้อผิดพลาดของเราวันนี้เราอาจจะแบบไม่น่ารักวันนี้เราอาจจะแบบงี่เง่าหรือบางทีเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจากอะไรหลายๆอย่างแล้วบางทีเราเผลอทำนิสัยไม่ดีเพราะฉะนั้นในแต่ละวันไม่ต้องรอให้เป็นแบบต้องเป็น X ก่อนอะถึงจะดีขึ้นได้อะไรเงี้ยฝ้ายรู้สึกว่าคนเรามันสามารถดีขึ้นได้ในทุกๆวันนี่นะคะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องอนาคตแล้วทีนี้ความท้าทายหรือเป้าหมายต่อไปในชีวิตของฝ้ายหลังจากที่ทำมามากมายหลายอย่างคืออะไรคะมีอะไรสนุกจะต้องได้ติดตามกันอีกไหมเอาจริงๆว่าฝ้ายอะชอบอยากจะทำนู่นทำนี่จนผู้ช่วยฝ้ายหลายๆคนอะบอกว่าหยุดคิดก่อน แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนช่วยตามไม่ทันเพราะแบบอยากทำอันนี้ว่ะทุกคนก็จะมองหน้าแล้วแบบเดี๋ยวก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีหลายอย่างที่อยากทำค่ะคาเฟ่ที่เคยอยากเปิดก็ยังคงอยากเปิดอยู่อยากเปิดคาเฟ่แบบไหนคะอยากเปิดคาเฟ่ที่เป็นแบบรวมทุกอย่างค่ะแบบเป็นร้านกาแฟขนมใช่อะไรแบบนั้นค่ะแล้วก็ร้านดอกไม้พี่ก็อยากเปิดก็เป็นคนรักสวยรักงามจริงๆนะชอบหลายๆอย่างที่เป็นแบบมีความเชื่อไหมว่าธุรกิจแรกที่ฝ้ายเคยคิดที่อยากจะทำก่อนร้านตัดผมคือร้านทำเล็บแต่ฝ้ายไม่มีโอกาสได้ทำเพราะฝ้ายรู้สึกว่าการที่ฝ้ายจะทำเล็บได้เนี่ยฝ้ายต้องไปเรียนมันก่อนอย่างตัดผมฝ้ายได้ไปเรียนแล้วใช่ไหมแต่ร้านทำเล็บเนี่ยฝ้ายเคยแบบอยากทำก่อนที่จะทำร้านตัดผมอีกสักคิ้วต่อขนตาแต่ทั้งหมดนั้นทำอยู่ในร้านเดียวกันได้เลยนะแค่ต้องไปเรียนเพิ่มสกิลอื่นใช่แล้วก็เอาแบบทำเล็บทำผมรวมกันเลยแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายถนัดที่สุดน่าจะเป็นตัดผมแต่ไม่แน่อาจจะมีโอกาสได้ไปเรียนในอนาคตในอนาคต ไม่แน่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวอย่าเรียกฝ้ายว่านักธุรกิจเลยเรียกฝ้ายว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวน่าจะแบบดีกว่าสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝ้าย reflect ทั้งหมดของชีวิตฝ้ายอะแล้วเอามาพูดให้กับสมมติต้องพูดกับ sister to sister กันเองเนี่ยฝ้ายอยากจะเอาอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็แบบทำให้ sister ที่ฟังอยู่ได้ empower เขาไปฝ้ายอยากบอกว่าบางทีบางวันอะเราอาจจะลืมความสุขเล็กๆของตัวเองจนมองข้ามมันไปบางวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อเราหมดกำลังใจอะบางทีความสุขที่เราเคยมีอะฝ้ายจะบอกทุกครั้งเลยว่าบางทีการได้ฟังเพลงที่เราเคยฟังแล้วเราชอบมากมันอาจจะทำให้เราแบบกลับมามีความสุขในช่วงเวลานั้นๆสั้นๆก็ได้กาแฟแก้วโปรดรสชาติเดิมๆที่เราลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะกลับมาเป็นความสุขในช่วงขณะนั้นของเราก็ได้เพราะฉะนั้นฝ้ายอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นแบบกำลังใจเล็กๆให้แบบหลายๆคนที่ฟังอยู่ตรงนี้แบบให้ลองนึกถึงความสุขที่ตัวเองเคยมีหรือสิ่งที่ตัวเองลืมไปแล้วว่าสิ่งนี้คือความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองมองกลับมาว่าความสุขจริงๆของเราคืออะไรจริงๆมันไม่ได้ไกลตัวแต่สิ่งที่บางทีเราอาจจะเผลอลืมมันไปมันอาจจะอยู่ใกล้เรามากกว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะดีมากๆวันนี้รู้สึกว่าขอบคุณฝ้ายมากๆฝ้ายเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรมากมายหลายอย่างเลยแล้วก็มีความสามารถเยอะแยะมากมายแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ฝ้ายบอกเราในวันนี้คือความสุขที่แท้จริงอ่ะมันไม่ได้หายากเลยมันอยู่ใกล้ๆตัวนี้เองวันนี้ต้องขอบคุณฝ้ายมากๆนะคะยินดีมากๆค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ถ้าใครนะคะที่ชอบ conversation นี้อยากให้ลองฟังบทสัมภาษณ์ของนัทกับตินาค่ะนัทคุยกับเธอนะคะในฐานะของนักแสดงสาวสายแซฟิกในรุ่นแรกของเมืองไทยเลยค่ะเธอผ่านพ้นอุปสรรคมามากมายค่ะลองไปฟังดูค่ะว่าเธอใช้วิธีไหนในการผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่เธอเจอค่ะตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าเราเป็นคนแรกแล้วเราต้องแบบทำหน้าที่นี้หรือว่ามีความกังวลอะไรไหมคะโหกังวลสุดๆค่ะเพราะว่าคือเราอะมันเป็นหญิงเรื่องแรกในไทยเนาะแล้วเรารู้สึกว่าทำหนังออกมายังไงให้คนไม่อีแล้วคนไม่เกลียดเราอะเพราะเรายังไม่รู้ฟีดแบ็กเลยว่าถ้าหนังออกมาเป็นหญิงเนี่ยมันยังไม่เคยมีมาเนาะแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะเรากลัวคนเขาเกลียดเราแค่นั้นเลยคือฟีดแบ็กในไทยก่อนคนดูเริ่มมีแฟนคลับแล้วหนังได้ไปฉายต่างประเทศแล้วก็มีแฟนคลับต่างประเทศเพิ่มอีกอันเนี้ยคือมันเกินคาดค่ะมันว้าวมาก